สวัสดีค่ะก็ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะจะเป็นพื้นที่วรรณเกษตรของชุมชนค่ะแล้วก็พี่เขาเคยอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เขาปลูกกล้วยแล้วก็พอช้างลงมาเยอะเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนมาทำเป็นระบบวรรณเกษตรค่ะแล้วก็ลงไปอยู่ตรงนู้นค่ะก็เท่าที่เห็นผ่านมาแล้วก็จะรู้สึกว่าเป็นพื้นที่ราชเขตที่สามารถเป็นบัฟเฟอร์โซนที่ดีได้มากเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ดึงดูดช้างเข้ามาทำลายถ้าเกิดเทียบกับพื้นที่แปลงเกษตรอื่นๆค่ะแล้วก็จะเห็นว่าเป็นต้นไม้ที่สูงมากเป็นเหมือนป่าเลยตอนเดินผ่านมาเมื่อกี้แต่ว่าจริงๆเป็นพื้นที่การเกษตรของชุมชนที่นี่ค่ะแล้วก็ฝั่งนี้นะคะจะเป็นพื้นที่อนุรักษ์ค่ะหรือว่าเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในเขาก็ได้มีการทำโครงการที่สร้างรั้วกันช้างแล้วก็สร้างคูร่วมกันค่ะเพื่อกันไม่ให้ช้างออกมาจากพื้นที่อนุรักษ์มาทำลายหรือว่ารบกวนประชาชนด้านนอกค่ะแล้วก็มีการปิดกั้นพื้นที่ส่วนบุคคลตรงนี้แต่ว่าเราจะมาดูความฉลาดของเขากันค่ะว่าถึงแม้ว่าจะปิดกั้นแบบนี้แล้วเขาก็ยังหาทางที่จะผ่านมาจนได้ก็นี่นะคะเราจะลองสังเกตก็จะเห็นรอยย่ำของเขาว่าเขาย่ำเดินอ้อมมาจากรั้วเมื่อกี้ก็จะเห็นรอยเท้าจะเป็นเส้นทางเดินประจำของเขาเห็นรอยเท้าแต่ว่าไม่ใช่ชัดนะถ้าชัดเราก็สามารถวัดความกว้างแล้วก็วัดความสูงของเราเลยเราก็จะเห็นว่าเขากั้นแต่ฉันก็หาทางไปจนได้พี่ตายอันนี้เขาสร้างมานานยังคะเคยสร้างไปรอบนึงแล้วก็พังอ๋อเหรอ ครูกันช้างก็ไม่ค่อยแน่ใจนะแต่10 กว่าปีแล้วแหละนะคะ10 กว่าปีแล้วตอนแรกก็เป็นครูรอบแรกทีนี้มันเหมือนจะสูงไม่พอมีสไลด์เนาะช้างเขาก็ตัวใหญ่เขาก็สามารถที่จะขึ้นมาได้แล้วก็เหมือนกับมีการทำรอบ2ที่เป็นแค่ครูหลังจากนั้นไม่นานก็มีการทำตัวรั้วภายหลังนะคะซึ่งช่วงแรกอะรั้วก็พังช้างเขาเก่งมากอาจจะรั้วเส้นเล็กไปหรืออะไรก็มีการปรับอันนี้ก็ดีขึ้นต้องลองถามพี่บุญเฮียงว่าเขายังทำลายอยู่ไหมช้างยังทำสำเร็จอยู่ไหมยังทำลายสำเร็จไหมมีช่องไหนที่ช้างเข้ามาได้บ้างพื้นที่เจ้าของไร่ที่เราเดินผ่านมันก็จะเป็นเจ้าของที่ดินเขามุดเอาเขาขุดคล้ายๆแบบขุดเขาฉลาดจะตายเขาขุดดินที่นี่เสามันโค่นแล้วมันกับกันขึ้นบ่ได้ฟองมันเคยขึ้นอ๋อที่นี่ไปขึ้นตรงนู้นyou go to